ถ้าอารมณ์เนี่ยคนเจ้าอารมณ์รับรองทางโลกก็ไม่สำเร็จทางธรรมก็ไม่มีความหมายแต่ประการใดคนตามใจตัวน่ะคนเจ้าอารมณ์ตลอดรายการทั้งหญิงทั้งชายเจ้าอารมณ์เป็นส่วนใหญ่ส่วนมากโยมผู้หญิงใจอ่อนไหวติงเชื่อกับคนก็ง่ายไม่มีหลักฐานแต่ประการใดฝ่ายโยมผู้ชายก็เปรี้ยวกราดชายชะกันเปรี้ยวกราดแต่ไม่ยับยั้งจิตใช้สติปัญญาก็เปรี้ยวกราดก็ต่างกันกับโยมผู้หญิงอ่อนไหวติงและอารมณ์มากอย่างนี้เป็นต้น